ใจมากไปก็ได้ถึงได้ฝันซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้นน่ะไม่น่าจะใช่นะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่เพราะลูกจะไม่กังวลเลย ถ้าอยู่ๆลูกจะไม่ฝันถึงเรื่องนี้ขึ้นมาจะเป็นความฝันที่เรียกว่าเทพสังหรณ์ก็ได้นะเพคะ อุ้ยเหลวไหลมันไม่ใช่เทพสังหรณ์เลยจิตนิออนเลยหรอกย่าแต่มันเป็นท่าซะมากกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะลูกถ้าเกิดลูกไม่สบายใจลูกก็ไปเที่ยวป่าบ้างเพราะว่าอาจจะดีที่บ้านก็ได้นะเสด็จพี่นี่แทนที่จะแนะนำอะไรดีๆกับทรงแนะนำไม่ออกป่าซะนี่ลูกอย่าไปฟังพ่อเขานะลูกนะเชื่อแม่เถอะแต่ลูกว่าดีเหมือนกันนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่หมูเนี้ยนอกจากฝันอะไรร้ายๆนะแล้วก็ยังร้อนรุ่มกุ้มใจยังไงบอกไม่ถูกถ้าออกป่าสบายอาจจะสบายใจขึ้นนะพระเจ้าค่ะวิจิตรจินดาอย่าไปเลยนะลูกนะลูกจะเอาใครไปด้วยก็ได้นะบอกกับอามาพุทธาก็แล้วกันให้เขาจัดการให้พระเจ้าค่ะด้วยใจนิวรณ์ร้อนรุ่มดังไฟรุมสุมหวั่นไหวความฝันรบกวนเรื่อยไปกายใจเดือดร้อนกังวลหากออกเที่ยวป่าครานี้พงพีคงช่วยได้ผลให้คลายอาวรณ์ร้อนรนได้พ้นความฝันบั่นทอนเจ้าพี่นะเจ้าพี่ไม่น่าจะชี้โพรงให้กระลอกเลยลูกยิ่งฝันไม่ดีตั้งหลายคือติดกันละแทนที่จะให้อยู่ใกล้หูใกล้ตากับทรงแนะนำให้ออกป่าซะนี่อ้าวก็น้องประภัยลักษณะไม่เชื่อเรื่องโชคลางและความฝันไม่ใช่เหรอใครบอกเลยพี่คะว่าหม่อมฉันไม่เชื่อแต่ไม่อยากให้ลูกทรงกังวลพระทัยเท่านั้นเองก็พี่ไม่รู้เนี่ยว่าน้องคิดอะไรอยู่นะยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นห่วงเจ้าพี่นะเจ้าพี่ไม่มีอะไรหรอกนะเชื่อพี่เถอะคนหนุ่มก็เป็นอย่างนี้แหละกระวนกระวายร้อนรนเป็นธรรมดาพอได้ออกเที่ยวหน่อยเดี๋ยวก็ดีเองเจ้าพี่ก็ตัดแต่อย่างนี้แหละกล่าวนาคีมากมีพิษร้ายถึงคราวต้องคายพิษออกนอกตนจึงขึ้นบนฝั่งเข้ายังไพรสนหาที่หลบคนพ่นพิษออกมา
ข้าพุทธเจ้าคิดว่าควรจะหาที่พักได้แล้วพระเจ้าค่ะ เพราะว่าใกล้จะค่ำแล้วพระเจ้าค่ะ แถวเนี้ยไม่เห็นถูกใจเราเลย เดินต่อไปอีกหน่อยดีกว่า ข้าพเจ้าคิดว่าได้กลิ่นทะเลพระเจ้าค่ะ แสดงว่า เรามาใกล้ทะเลแล้วพระเจ้าค่ะ นี่มือล้างสรรค์พูดแบบนี้หมายถึงว่าท่านจะไปพักในทะเลเลยงั้นเหรอ โอ้ใครจะไปโง่อย่างนั้น ฉันน่ะหมายถึงว่าถ้าเราเดินไปอีกหน่อย อาจจะได้เจอที่พักดีๆ ใกล้ทะเลก็เป็นได้ ที่พักดีๆหมายถึงบนหาดทรายริมทะเลใช่ไหม เออ โธ่สองคนนี่นะก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ นี่มันใกล้ค่ำแล้วนะ นั่นน่ะสิพวกเรารีบเดินทางต่อดีกว่า ก็ได้ไปหาที่พักกันข้างหน้าพระเจ้าค่ะเจ้าค่ะ พ่อ โอ้โหบรรยากาศดีจริงๆนะมือล้างสรรค์ ต้นไม้เนี้ยถ้าจะเหมาะดีนะท่านอามาตย์ พระยาค่ะ อยู่ใกล้ทะเลจริงๆสิด้วย อากาศดีๆอย่างนี้คงจะนอนหลับสบายตลอดคืนพระยาค่ะมือลังสรรค์ไปหาท่อนไม้มาก่อไฟพระโอรสสิ จ้ะท่านอามาตย์ เชิญพระรถประทับใต้ร่มไม้เถิดพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าเหมือนลังสรรค์จะได้ไปหาเนื้อหาปลามาย่างถวาย มันผัดเชียวนะ เห็นไหมปลาไซตัวใหญ่ๆถ้าเราคนเห็น ว่าไง ก็ชอบ สุกหรือยัง สุกแล้วจะได้จัดการในพระโอรสเสวย เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวให้หมัดเดี๋ยวให้มันเหลืองอีกสักนิดนึง อีกนิดเดียวเนี่ย แต่ของฉันนี่สุกแล้วนะท่านอามาตย์ดูสิเนี่ย ท่านดูสิใช้ได้หรือยัง ไก่ป่าด้วยนะ ไปถวายพระโอรสไม่ต้องเดี๋ยวยังไม่สุกพี่ย่างมาทั้ง ข้าวรสเสวยแล้วไหมพระเจ้าค่ะ ไก่สุกแล้ว ไม่หรอก เรายังไม่หิวพวกเจ้าเอาไปแบ่งให้กินก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ โอ้ค่อยๆตายตาไปนั่นเลยเอาค่อยๆเดี๋ยวมันจะหักโอ้โหระวังพลังสารค่อยๆอ้าวโอ้ยบอกแล้วไม่รู้มันจะหักลงมาจริงๆเลย บนอยู่งั้นแหละ ลงมาสิ เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะโอ้โหเอาเร็วๆเข้าป่านนี้พระโอรสคงจะตื่นจากบรรทมแล้วล่ะเร็วๆ บนอยู่ได้ ส
ฉันไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาบ้างแล้วไป เอาแล้วบ่นงึมงำอะไรอ่ะมันเป็นหมีกินพึ่งเชียว ปากฉันชอบบ่นงี้แหละ งั้นก็เร็ว จ้ะ ๆเยอะแยะเลยวะเผารถไปเจ้าค่ะ ตื่นบรรทมเถิดไปเจ้าค่ะเผารถตื่นบรรทมเถิดไปเจ้าค่ะเผารถเดินเร็ว จ้า ป่านนี้พ่อเราก็ตื่นแล้วล่ะ หมื่นพิชิตใจ เอามานี่หวานมีอะไรท่านอมาตย์ เผารถ ท่านอมาตย์นี่หมายความว่าเผารถ มันเกิดอะไรขึ้นนะท่านอมาตย์หรือพิชิตชัยมันเกิดอะไรขึ้นท่านอมาตย์ เผารถเป็นประสบชีพแล้วเผารถท่านอมาตย์ท่านอมาตย์เผารถ เด็กพ่อใส่แล้วอยู่นี่ตายสิไม่ได้ยินนะเราไม่นึกเลยว่า จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับลูกของเรา ขอเดชะพระยาไม่พ้นเกล้าข้าพเจ้าไม่พบร่องรอยอะไรเลยพระเจ้าค่ะ ไม่พบร่องรอยหมายความว่าลูกเราอยู่ดีๆก็ตายงั้นเหรอ นี่พวกเจ้ารู้ไหมกฎมนเทียนบานน่ะพวกเจ้ามีโทษถึงตายอมาอินทร พระเจ้าค่ะ นำพวกมันไปจองจำไว้ รอการประหารชีวิต พอไปลักษณะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพักผ่อนหลับนอน เดี๋ยวจะไม่สบายนะน้องนะ ไม่ค่ะฉันคิดถึงลูก พี่ว่า เหตุการณ์มันคงจะไม่ปกติ วิจิตรจินดาไปโดนอะไรเข้า
เจ้าพี่ทรงคิดว่าอย่างไรเลยพี่คะ พี่ว่าโหราจารย์คงจะรู้มั้งโหราจารย์ท่านช่วยตรวจดวงชะตาของลูกเราดูสิว่าเป็นยังไง แต่ เรารู้ว่าท่านจะบอกเราว่าลูกของเราที่สิ้นอายุขัยไปแล้วแต่เราก็อยากจะรู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด คุณจิตรจินดาเสียชีวิต โดยที่ไม่มีใครรู้ต้นสายปลายเหตุ ท่านเป็นถึงท่านโหราจารย์ ได้รับความไว้วางพระทัยตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อของเรา ท่านคงจะบอกเราได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา ข้าพุทธเจ้าจะพยายามพยาค่ะ ในยามนั้นพลันเห็นพระวิจิตรในอดีตชาตินั้นพาหนักหนา ไปลบหลู่ดูหมิ่นองค์นาคา แล้วเข็นฆ่าวายวางลงอย่างใจ จนกรรมนั้นชักพาพญานาคขึ้นมาจากท้องมหาชลาไสยเพื่อคายพิษสำรอกออกดักไว้ รอทรงชัยมาสนองพ้องพบกรรม เจ้าพี่ทรงคิดว่าอย่างไรเลยพี่คะ เก็บศพวิจิตรจินดาไว้ในโรงแก้ว7 ปี เพื่อรอเทพีผู้สูงศักดิ์มาชุบชีวิต จะได้สักแค่ไหนก็ไม่รู้ เราก็ต้องคอยดูกันต่อไป 7 ปี ถึงแม้มันจะเป็นเวลาที่ยาวนาน แต่ถ้าเรามีความหวังกันอยู่บ้าง มันก็จะไม่เป็นการทรมานเกินไป เหมือนท่านคิดอะไรได้บางอย่างแล้วล่ะเพคะเสด็จพี่ อะไรเหรออภัยลักษณะ เสด็จพี่ทรงอภัยให้พวกอมาตย์พิฆาตเถอะเพคะ จะได้เป็นการสร้างบุญกุศลให้แก่ลูกเรา วิจิตรจินดาอาจจะฟื้นขึ้นมาจริงๆก็ได้นะเพคะ จนวานวันปีเดือนเคลื่อนพ้นผ่าน ครบ7 ปีโหราจารย์ที่ขานไข ในโลงแก้วร่างองค์พระทรงชัย ยังหลับไหลไม่ฟื้น
ตื่นนิทรา ปีเข้าไปแล้วอย่างที่โหราอาจารย์ทำนายไว้ แต่เรายังไม่เห็นมีแววของผู้มีบุญญาธิการจะมาช่วยเหลือลูกเราได้สักคนเลย ท่านโหราจารย์ก็แก่แล้ว จะเชื่อได้สักแค่ไหนก็ไม่ทราบหรอกนะคะ อ้าวคุณท้าวสจีทำไมถึงพูดอะไรเรื่องลายๆอยู่เรื่อยเลยจ๊ะ ก็หรือไม่จริง หล่อนคิดดูสิท่านโหราจารย์บอกว่าให้รออีก7 ปี นี่ก็7 ปีแล้วนะ ฉันยังมองไม่เห็นว่าใครจะมาเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็อีกไม่กี่วันน่ะเจ้าพี่ก็ต้องทำพิธีปล่อยม้าอุปการเพื่อหารัชทายาทใหม่ พระมเหสีอย่าเพิ่งทรงวิตกทุกข์ร้อนไปเลยนะเพคะ ในเมื่อพระศพของพระโอรสน่ะยังไม่ทรงเน่าเปื่อยตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นหน้าอัศจรรย์ที่บ่งบอกว่า พระโอรสน่ะจะต้องทรงฟื้นคืนพระชนชีพมานะเพคะ เราก็หวังให้เป็นเช่นนั้นแหละคุณเท้า เกิดอะไรขึ้นท่านราชครูบ้านเมืองของเรามันถึงได้เกิดข้าวยากหมากแพงถึงขนาดนี้ ขอเดชะพระอาญาเป็นพ้นเกล้าข้าพุทธเจ้าเกรงว่าเป็นเรื่องไม่สมควรที่จะกราบทูลต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอมาเถิดท่านราชครูไม่ว่าเรื่องจะร้ายแรงอย่างไรถ้าไม่บอกเราก็คงจะแก้ไขไม่ได้ นั่นสิมีอะไรก็ว่ามาจะได้แก้ไขกัน ไม่อย่างนั้นราษฎรเนี่ยต้องเดือดร้อนอยู่อย่างนี้ ที่ข้าพุทธเจ้าจะกราบทูลนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับพระธิดาโดยตรงพระเจ้าค่ะ เกี่ยวข้องกับสโหนน้อยเกี่ยวข้องอะไรเหรอท่านราชครู สโหนน้อยอยู่ไหนแล้วคุณเท้า พระธิดาประทับอยู่ในเรือนงามเพคะ เพิ่งเสด็จเข้าไปเมื่อสักครู่นี้เองล่ะเพคะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่างเถอะค่ำๆเราจะมาหาใหม่ก็แล้วกันเพคะ เพคะ พ
ดกับถนนน้อยหรือยังนะเกษณี ยังเพคะสโนน้อยอยู่ในเรือนงานหม่อมฉันก็เลยกลับมาก่อน สั่งจันทรากับมาลีไว้ว่าค่ำๆจะไปใหม่ พี่ไม่กล้ามองหน้าลูกเลย หม่อมฉันก็ไม่ต่างอะไรจากเสด็จพี่นักหรอกเพคะ เจ้าพี่ ถ้าเราไม่ทำตามที่ท่านราชครูแนะนำ เกษณีถ้าหากเราอยู่ในฐานะของคนธรรมดา ก็สามารถจะทำได้ แต่ที่เราเป็นถึงกษัตริย์ผู้ครองแคว้น มีหน้าที่ดูแลรักษาแผ่นดิน จะเห็นแก่ความสุขส่วนตัวได้อย่างไร แต่สโนน้อยเป็นลูกของเราเนี่ยเพคะ ลูกไม่เคยตกระกำลำบากเราเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมมดไม่ให้ตายรายไม่ให้ตอมถ้าเนี่ยอยู่ๆจะต้องถูกเนรเทศไปเดินป่าตามลำพังหม่อมฉันทนไม่ได้เพคะ พี่เองก็ใจแทบจะขาดสโนน้อยเนี่ยเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของพี่ เนี่ยคงจะเป็นเพราะเวรกรรมของเราเลยเพคะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่โทษว่าเป็นเพราะเวรกรรม ก็ไม่รู้จะโทษอะไรอีกแล้วนะเกษณี มีอะไรกันเหรอเจ้าคุณเท้า ไม่ เพียงแต่ว่าเสด็จแม่รับสั่งว่าจะเสด็จมาหาพระธิดาเพคะ เสด็จแม่ทรงมีธุระอะไรกับเรา นี่มันก็ค่ำแล้วหรือว่าเราจะไปเข้าเฝ้าเสด็จแม่เองดีกว่า แม่กำลังจะไปหาพอดีเลยลูก เสด็จแม่ทรงมีพระประสงค์จะพบลูกทำไมกันเหรอเพคะ เจ้าทั้งสองออกไปก่อน ลูกสังหรณ์ใจว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆใช่ไหมเพคะ มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเหลือเกิน เรื่องอะไรกันเหรอเพคะ เจ้าพี่รับฟังจะไหมคะหม่อมฉันพูดไม่ได้จริงๆ เสด็จแม่ทำไมกันเหรอเพคะ สโนน้อยฟังพ่อนะลูก
เกิดอะไรขึ้นกับคุณเท้ามาลีฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมอ่ะไอ้การที่ข้าวยากหมากแพงอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับพระธิดาสโนน้อยด้วยล่ะฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ฉันตัดสินใจแล้วนะตัดสินใจเลยเหรอฉันตัดสินใจว่าไม่ว่าพระธิดาจะเสด็จไปไหนฉันจะต้องตามไปด้วยไม่ว่าจะถูกในประเทศไปที่ไหนฉันก็จะต้องติดตามไปทุกหนทุกแห่งฉันก็เหมือนกันเสด็จแม่นี่หมายความว่าลูกจะต้องจากนครโรมวิสัยลูกจะต้องจากเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปเหรอพี่คะมันเป็นความจำเป็นนะลูก ลูกผิดด้วยเหรอพี่คะที่เกิดข้าวยากหมากแพงขึ้นในเมืองของเราอ่ะไม่ใช่ลูกมันไม่ได้เป็นความผิดของลูกแต่เป็นพระราชครูต่างหากที่มันผิดพลาดที่มาจากพ่อแม่แล้วก็เป็นพระเสด็จพ่อที่ไปเชื่อมันเกษณีทำไมท่านน้องถึงพูดอย่างนั้นเราเข้าใจกันดีแล้วนี่นะไม่เลยค่ะผมจะไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นเสด็จแม่สโนน้อยแม่จะไม่ยอมให้ลูกไปจากแม่เด็ดขาดแต่ถ้าลูกจำเป็นจะต้องไปแม่จะไปด้วยเสด็จแม่เกษณีเสด็จแม่ทรงพระทัยเย็นๆไว้ก่อนเถอะนะพี่คะพระธิดาทรงเป็นอะไรไปหรือเพคะดูพระพักตร์เศร้าหมองเหลือเกินเราควรจะต้องไปจากที่นี่ซะแล้วน่ะอ้าวทำไมเลยเพคะก็เพราะดวงชะตาของเราเป็นกาลากินีกับบ้านเมืองนะสิเราจะเข้าไปในห้องก่อนนะพวกเจ้าเล่นดนตรีกันไปเถอะเพคะ อนิจจาชะตาโอ้สโหนน้อย จะละห้อยจากแผ่นดินถิ่นสถาน ให้บังเกิดกะลียุคทุกรำคาญ เศร้าดวงมารไม่เคยเลยจากไกล แสนสงสารตนหนอทั้งพ่อแม่จักเหลียวแลอ้างว้างหันทางไหน แล้วมานะตรองตรึกนึกข่มใจ อันบ้านเมืองนั้นไซร้ที่สำคัญ
งับใจซะบ้างเถอะเกษณีถ้าหนูน้อยยังไม่ได้ไปไหนสักหน่อย เกิดจะมากไปใช่ไหมล่ะเพคะ ไม่เอานะเกษณีที่แรกน้องทำท่าว่าจะเข้าใจดี แต่พอเห็นหน้าลูกทำไมต้องเปลี่ยนไปได้ ก็ลูกของหม่อมฉันนี่เพคะ เกษณีน้องเข้าใจดีว่าน้องอยู่ในฐานะอะไร ถ้าตำแหน่งนี้แล้วก็ทำให้หม่อมฉันต้องพลากจากลูกหม่อมฉันไม่ขออดแล้ว ขอเดชะพระยาไม่พ้นเกล้าเวลานี้พื้นดินเหลือไม่พอที่จะทำการเพาะปลูกได้แล้วพระเจ้าค่ะ ทั้งพื้นน้ำก็แห้งขอดไปหมด นอกจากนี้จะมีผู้คนเริ่มจะอดตายแล้วพระเจ้าค่ะ ทุกคนทุกแห่งเดือดร้อนจนทุ่นหน้าเลยพระเจ้าค่ะ ท่านราชครูท่านไม่มีทางที่จะช่วยเหลืออะไรได้เลยเหรอ ขอเดชะไม่มีทางอื่นแล้วพระเจ้าค่ะ นอกจากทางเดียวที่ข้าพุทธเจ้าเคยกราบบังคมทูลไว้เท่านั้น ทำไมต้องเป็นลูกของเราด้วยทำไมต้องไม่เป็นกับคนอื่นบ้าง พวกท่านที่นั่งหน้าสลอนกันอยู่นี่น่ะเมื่อสโหนน้อยเกิดมาพร้อมกับเรือนงาม เป็นปรากฏการณ์ที่ใครๆก็รู้ว่าแสดงถึงบุญญาบารมี เกษณี ข้าพุทธเจ้าทูลแนะนำได้แต่เพียงเท่านี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะเกณฑ์ดวงเวชตาของพระธิดาเท่านั้นพระเจ้าค่ะ เอาเถอะครับแล้วเลยจะลองคิดดูอีกที คุณเท้าเราอยากจะรู้เหลือเกินน่ะว่าความเป็นอยู่ของราษฎรของเราตอนนี้เป็นยังไงกัน พระธิดาประทับอยู่ในนี้น่าจะดีแล้วนะเพคะอย่าไปทรงรับรู้อะไรให้เดือดร้อนพระไทยเลยนะเพคะ ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะก็เท่ากับเราเห็นแก่ตัวแล้วจะเฉยเมยต่อราษฎรของเราได้ยังไงกัน ไม่มีใครเขาบังอาจมาแต่ต้องพระองค์ได้หรอกเพคะ แต่เราตัดสินใจแล้ว พระธิดาตัดสินใจว่าอย่างไรเพคะ เราจะออกไปดูแลราษฎรของเราด้วยตัวของเราเอง ไม่ได้นะเพคะพระองค์ทรงเป็นพระธิดาของเจ้าผู้ครองนคร จะเสด็จไปปะปนกับชาวบ้านร้านถิ่นได้ยังไงแล้วเพคะ นี่ถ้าเรามัวแต่คิดอย่างคุณเท้าเราก็ไม่มีทางที่จะรับรู้ความเป็นอยู่ของราษฎรของเราได้แน่ ไม่เป็นไรเพคะ ถ้าพระธิดาจะเสด็จไปจริงหม่อมฉันจะไปบอกพวกเจ้าพนักงานให้เตรียมวอทองถวายนะเพคะ ไม่เราจะออกไปโดยไม่มีการเตรียมตัวอะไรทั้งนั้น พระธิดา ชมน้องรามงาม